ข้าวเหนียวน้ำสดนี่มีแต่หนังท้องปลาแซลมอนเลยค่ะมันร้อนหรือน้ำแซ่บล้นตุ๋สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนพามากินบรรยากาศดงกุหลาบงามๆจ้ามีหลากสายพันธุ์เลยค่ะสีเหลืองสีส้มสีแดงสีชมพูนี่แต่ดอกงามๆค่ะหอมพร้อมค่ะนางไก่ๆมันนี่หอมเลยค่ะวันนี้สาวเดินได้ได้เมนูอย่างไรพี่น้องปลาสีฟ้าไปกินทั้งเขาทั้งเปล่ากินแบบต้องมีห้ำหัวก่อนได้ตำหมูยอแซลมอนเหลาหมูยอแซลมอนกับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องหัวคกใส่เลยปลาสีฟ้าไปกินทั้งเขาทั้งดอกเลยจ้ะฝนก็สิตกสิละจ้ะเมื่อไรสิออกบานฝนตกห้ำคอยตำเหลาตำเหลาหมูยอแซลมอนค่ะพี่น้องค่ะมาพี่น้องค่ะขาดไม่ได้คือเขาค่ะพี่น้องปลาแซลมอนมันข้าวกินอีหยังกับข้าวดิพี่น้องเป็นอีหยังบ่จ้ะ มันอยากถอนมันอยากจวดพี่น้องมันมีหยังหลายจ้ะมาโอ้แซ่บพี่น้องมาจวดจัดน้ำแข็งแซ่บแซ่บกระปุ่นอันแตงไว้แต่ว่าจะไปภูเขาวะซันพวกคอยบ่พาไปฝนตกเป็นว่ากินข้าวแล้วสิพาไปอยู่ซะพวกก็หิวข้าวก็จวดก่อนแล้วบรรยากาศสิฝนลิ้นครับนะครับตรวจกับขวัญผักก็มีผักซีสลัดเจี๊ยบขวัญนี่กับหูยับซะแล้วเป็นค่ะตำเหลาน้ำปลาหนัวมีดอด้วยว่าสิไปตำอันสั่วเตรียมของอะไรอย่างดิฝนตกลิ้นพี่น้องจัดสบัดผักกำลังงามสีกลมเกินกับกุหลาบเราจ้ะเป็นสีเหลืองค่ะกำลังงามมะเขือเทศจินดาสีเหลือง
ต้องดำก่อนบ้านติดถนนแซ่บให้ฝ่าไปใช้จ้ะแสบนะพี่แสบผมหอมเผาหอมเผาเลยก็มีน้ำฝาดนี่มีแต่หนังท้องปลาแซลมอนเลยค่ะมือร้องหรือมั้งแบบลงตุกพี่เขาแขวนะพี่เขาแขวห้างค่ะโอ้ยแซ่บแซ่บจริงๆไปกินหรือจานเล้าสักหน่อยก็กังขาสมองเขาคนยากไงนะพี่น้องเอาปลาก็ล้มแต่พี่น้องเออว่าล้มนายพวกมันกระดาษเนาะพี่ยังก็กินคำใหญ่มันแซ่บดีดีได้จับพี่น้องเออเขาบริตัวได้จับล้มบึงได้จับบริเวณกลางเขาหันมาหายไหมจ๊ะเดี๋ยวเล็บหนังต้องจิ้มคอก่อนแดดออกแดดออกซิไปตกตรงไอ้เนี่ย
เอากลางออกก่อนบอกก็ตกแล้วค่ะแล็ดออกอ่ะมาฝนจิตตกตัวกันครับพยากรณ์อากาศก็จะว่าฝนตกนะเราตั้มชัวร์แล้วเราตั้มเราแล้วเตรียมความระยังดิเฮ้ยพายขึ้นทั้งเขาก็ไม่อยากเล่นแบบนี้ไม่ปล่อยเงี้ยไว้แล้วจะพี่น้องเดี๋ยวเข้าห้องน้ำมาทันค่ะพี่น้องแต่แรกว่าสิพาไปกินทั้งเขาย่านฝนตกห้ำอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยบ่ได้ไปแต่ว่าเพิ่นว่าสิพาค่อยไปบายๆเดี๋ยวหาเมนูแซ่บๆไปลองกินเบิ่งอีกเที่ยค่ะขายัดเบิดขายัดได้อีกรอบเราพี่น้องจ๊ะมาคลิปนี้ของสาวเดินสาวเด็กฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะสาวเด็กก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนมาเป็นกำลังใจสาวเดือนค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้าได้จ้ะเด้ออยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขุดสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ